จริงๆแล้วความรักมันควรจะเป็นเรื่องที่งดงามนะครับยิ่งกับบุคคลที่เป็นที่รักของคนทั้งประเทศมีภาพลักษณ์ที่ดีทั้งคู่ถ้าอยู่ๆเปิดข่าวมาว่าทั้งคู่คบกันแม้ตอนแรกอาจจะมีคนตกใจหรือไม่เข้าใจบ้างแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็เชื่อว่าคนนั้นจะยอมรับแล้วก็แสดงความยินดีด้วยกันกับทั้งคู่ในที่สุดแต่เรื่องราวที่สวยงามนี้ไม่ได้เกิดขึ้นกับคู่นี้ครับซาคากุจิเคนทาโร่ดาราหนุ่มขวัญใจมหาชนที่สาวๆญี่ปุ่นแล้วก็ข้ามไปยังประเทศอื่นอีกหลายประเทศโดยเฉพาะในแถบเอเชียนะครับต่างหลงรักแล้วก็หวงแหนกับอีกฝั่งหนึ่งครับเป็นดาราผู้เคยก้าวเข้ามาสู่วงการด้วยการเป็นดาราเด็กที่มีภาพลักษณ์อันใสซื่อสดใสและกลายมาเป็นนางเอกเบอร์ต้นของประเทศด้วยหน้าตาที่น่ารักฝีมือทางการแสดงยอดเยี่ยมแต่สุดท้ายก็ต้องพังเพราะข่าวเฉาด้านความรักนากาโนะเมะซึ่งหลายคนได้ยินชื่อนี้ก็คงต้องคิดขึ้นมาว่าเฮ้ยอีกแล้วเหรอเรื่องกับทานากะเคยังไม่ทันหายเรื่องนี้มาอีกแล้วเหรอกะจะเอาให้จมดินกันเลยหรือยังไงเรื่องราวนี้มันเป็นยังไงเดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาสรุปแล้วก็พูดคุยไปพร้อมๆกันตั้งแต่ไทม์ไลน์แรกของดราม่าแห่งจักรวาลนากาโนะเมะนะครับจนถึงปัจจุบันและจริงๆแล้วเคนทาโร่กับเคนั้นเป็นผู้ชายที่มีความเหมือนกันมากกว่าที่หลายๆคนคิดนะครับและบางสื่อนั้นวิเคราะห์กันด้วยซ้ำว่าจริงๆแล้วเรื่องราวที่นากาโนะเมะเป็นแบบปัจจุบันนี้มันอาจจะเริ่มมาจากเคนทาโร่เองนั่นแหละรัก3เศร้า4เศร้า5เศร้าแห่งวงการบันเทิงญี่ปุ่นนี้มันเป็นอย่างไรเราไปชมกันได้ในคลิปนี้ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมฮะมาอีกแล้วนะครับเรื่องนี้มันยังไม่จบง่ายๆสินะสำหรับเรื่องราวของนากาโนะเมะอดีตนางเอกขวัญใจมหาชนครับต้องใช้คำว่าอดีตนะความวัวยังไม่ทันหายความควายเข้ามาแทรกของจริงนะครับหลังจากถูกสื่อบุญชุนเจ้าเก่าที่ไม่รู้ว่าต้นสังกัดของเมย์เขาไปขี้ไว้หน้าสำนักงานหรือไงแต่ว่าพี่แกนั้นกะเล่นเอาตายเลยนะครับซึ่งเรื่องราวของนากาโนะเมะนั้นผมเคยพูดไป2รอบแล้วเนาะแล้วก็ในคอมเมนต์ของ2คลิปนั้นก็มีแต่คนคอมเมนต์ว่าไอ้พี่ครับมาอัปเดตเรื่องใหม่ด้วยครับคือจริงๆเอาบอกตรงๆว่าผมไม่อยากทำเลยแล้วก็ไม่คิดว่ามันจะมีภาคต่อด้วยแต่ว่ามันก็ต้องมีจนได้นะมันก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆในวงการบันเทิงญี่ปุ่นนะครับถ้ายังจำกันได้ครับคลิปแรกที่ผมทำนั้นเป็นคลิปที่ค่อนข้างไปทางการให้กำลังใจนากาโนะเมะด้วยซ้ำนะครับหลังจากการที่เธอนั้นถูกลุงเอกาชิระเล่นมุกคืนซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของเขาออกรายการทีวีจนเธอนั้นวิ่งหนีร้องไห้ออกมาจนกลายเป็นดราม่าใหญ่ในวงการบันเทิงญี่ปุ่นตอนนั้นผมก็ยังชมเลยว่าเธอค่อนข้างเข้มแข็งนะแล้วก็น่าจะผ่านพ้นดราม่านั้นไปได้แม้ตอนนั้นหลายคนจะวิพากษ์วิจารณ์เธอค่อนข้างมากว่าโอ้ยโอเวอร์แอคติ้งอะไรต่างๆนานาแต่ว่าถ้าถามความคิดของผมจนถึงตอนนี้ก็ยังคงไม่เปลี่ยนนะไม่ว่าเธอจะเป็นคนยังไงแต่ว่าการตกใจกับสถานการณ์บางอย่างการรับมือของแต่ละคนมันก็อาจจะแตกต่างกันเนาะฝั่งที่ควรจะควบคุมสถานการณ์ให้ดีกว่านี้ก็คือทางฝั่งของรายการนั่นเองเพราะว่าก็รู้อยู่แล้วนะว่ามุกของลุงเอกาชิระนั้นเขาเป็นยังไงนะครับถ้าเกิดคุณอยากจะเชิญเขามาก็ต้องจัดการให้ดีกว่านี้เอาเป็นว่าจบเรื่องนั้นไปครับในตอนนั้นเมย์ก็พูดในรายการวิทยุของเธอว่าเธอจะเข้มแข็งตั้งใจทำงานของเธอไปเรื่องมันก็จบไปที่ตรงนั้นแต่ว่าแน่นอนว่ามันก็มีกระแสความไม่พอใจในตัวน้องเมย์โผล่ออกมาครั้งแรกๆเลยจากดราม่าเรื่องนี้แหละนะครับแต่ว่าในตอนนั้นก็ยังมีคนที่ยืนเคียงข้างเธออยู่เยอะจนมาถึงดราม่าช็อกวงการบันเทิงญี่ปุ่นครับคลิปที่2ที่เราทำไปแล้วนะครับเรื่องที่ทางบุญชุนออกมาแฉว่าเมย์นั้นมีความสัมพันธ์กับทานากะเคครับนักแสดงรุ่นพี่ซึ่งที่บัดซบที่สุดก็คือเคนั้นเขามีภรรยามีลูกอยู่แล้วแถมยังมีข่าวโยงแบบรัก3เศร้า4เศร้าไปในตอนนั้นว่าโอ้ยไปมีความสัมพันธ์กับหนุ่มเกาหลีคิมมูจุนนักแสดงตัวประกอบจากซีรีส์แคสเตอร์ที่เธอเล่นอีกแต่หนุ่มเกาหลีดูเหมือนจะรอดตัวนะครับเพราะว่าเขาก็ดูไม่ได้เป็นที่สนใจในญี่ปุ่นมากนักคนก็ลืมไปจากสมการนี้นะแต่ว่าคราวนี้สำหรับดราม่าครั้งเนี้ยการจะพลิกสถานการณ์กลับมาเหมือนตอนดราม่าลุงเอกาชิระซึ่งมีทั้ง2ฝั่งมันดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้แล้วครับเพราะว่าภาพลักษณ์ใสๆที่เป็นเหมือนเอกลักษณ์แล้วก็เป็นเกราะป้องกันตัวเธอมาตลอดนั้นมันได้พังทลายลงไปเรียบร้อยแล้วภาพลักษณ์ของเด็กน้อยใสซื่อเธอคนนั้นกลายเป็นใยผู้หญิงตัวร้ายเป็นใยคบซ้อนคบชูแล้วก็ไม่ได้มีความสำนึกผิดอะไรใดๆหลายๆคนก็ขุดเรื่องเก่าๆของเธอมากมายว่าเฮ้ยจริงๆเธอเคยไปอ่อยผู้ชายในวงการคนอื่นอีกนะเคยใส่ชุดฟักทองไปอ่อยซาโตะทาเครุในวันฮาโลวีนด้วยซ้ำแต่สุดท้ายแล้วซาโตะทาเครุไม่เล่นด้วยแล้วก็ตอบกลับมาด้วยความเย็นชานะครับเธอก็เลยหันไปหาเคกลายเป็นภาพคู่ฮาโลวีนในตำนานภาพนั้นแหละแม้จะไม่ได้มีการออกมายอมรับหรือว่าปฏิเสธอะไรจากฝั่งเมย์นะครับแต่ว่าหลักฐานมันก็ค่อนข้างชัดเจนอยู่นะแล้วก็บางครั้งการไม่ออกมาปฏิเสธให้มันชัดเจนมันก็เหมือนกับการยอมรับไกลๆนั่นแหละนะครับทำให้สังคมก็เรียกว่าตัดสินเธอไปเรียบร้อยแล้วภาพลักษณ์ของเธอนั้นพังทลายลงสปอนเซอร์ต่างๆถอนเรียบครับละครที่กำลังออนแอร์อยู่ได้รับผลกระทบไปด้วย
ซึ่งเอาจริงผมชอบอาเบะฮิโรชิมากแล้วก็ดูละครของอาเบะทุกเรื่องนะครับแต่ว่าเรื่องนักข่าวแคสเตอร์เนี่ยที่มีนากาโนะเมะเล่นด้วยไม่รู้ทำไมแต่สุดท้ายผมก็เทเรื่องนี้ไปเรียบร้อยนะตั้งแต่ตอนที่4 ถึง 5ดูไม่จบเฉยเลยนะครับก็เอาเป็นว่าพังกันไปทั้งหมดนะครับฝั่งทานากะเคก็โดนผลกระทบไปเช่นกันโดนถอดสปอนเซอร์แต่ว่าถ้าเกิดจะพูดกันตามตรงนะครับเคเขาก็ไม่ได้เป็นแบบที่ชื่นชอบของแฟนๆอะไรขนาดนั้นอยู่แล้วจะมีอยู่หรือหายไปคนก็อาจจะไม่รู้สึกอะไรมากเท่าไหร่แม้เขาจะเคยรับบทระดับพระเอกมาแล้วหลายเรื่องแต่ก็จัดว่าเป็นพระเอกที่ค่อนข้างจืดจางอยู่ต่างจากเมย์ซึ่งเป็นนางเอกเบอร์ต้นของประเทศนะครับกระแสก็เลยดูเหมือนจะไปลงที่เมย์มากกว่าจนคนญี่ปุ่นบางคนบอกว่าทำไมฝั่งผู้ชายไม่เห็นจะโดนอะไรเท่าไหร่เลยจริงๆก็โดนแหละนะแต่ถ้าถามตามความรู้สึกว่าเขาโดนหนักเท่าเมย์ไหมก็ไม่นะครับความเสียหายของทางฝั่งนากาโนะเมย์นั้นเยอะกว่ามากแล้วเรื่องของเมย์ในตอนนั้นจะเรียกว่าไงดีล่ะจบลงมันก็ยังไม่จบแล้วนะมันก็ค้างคาอยู่อย่างนั้นนะครับแต่ว่ากระแสมันก็เริ่มเบาๆคนก็เริ่มลืมไปเพราะว่ามันก็มีหลายเรื่องอื่นๆให้ไปใส่ใจกันมากกว่าส่วนเมย์ที่เรียกว่าแทบไม่เหลืองานอะไรในประเทศแล้วก็มีข่าวว่าไปอยู่ในต่างประเทศแบบไม่มีกำหนดกลับหลังจากนั้นก็มีภาพอีเวนต์งานอีเวนต์อะไรต่างๆที่เธอรับไว้ก่อนหน้านี้ออกมาบ้างแต่ว่ากระแสมันก็จางลงไปคือคนไม่ได้ลืมหรอกนะครับมันนานแล้วคนก็เริ่มทาซาลงไปกระแสโซเชียลอะไรต่างๆของเธอที่โดนถล่มแหลกในตอนแรกมันก็เริ่มหายไปแล้วนะคงเหลือแต่แฟนคลับของเธอที่ยังจะพอแวะมาให้กำลังใจบ้างนะครับเรื่องนี้ก็ทำท่าว่ามันคงจะจบลงค้างคาแบบนั้นหลายๆคนก็เดากันว่าเฮ้ยพอเรื่องเงียบเธอก็จะค่อยๆแอบกลับเข้ามาในวงการอีกครั้งเองแหละแม้จะไม่ได้เป็นบทบาทหลักแล้วแต่ว่าถ้ามาเอาดีด้านการเป็นตัวร้ายแอปแบลแล้วก็ละครไม่ต้องออกทีวีไปฉายทางสตรีมมิ่งต่างๆเฮ้ยมันก็อาจจะได้ก็ได้นะดูอย่างเอริกะคาราตะสิเธอก็เคยมีข่าวชู้สะเทือนวงการเหมือนกันแต่ว่าในตอนเนี้ยเธอก็กลับมาในวงการได้อย่างเต็มตัวได้รับบทอะไรต่างๆลงในสตรีมมิ่งอย่าง Netflix เป็นหลักนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องมวยปล้ำหรือว่าแม้แต่ Glass Heart นะครับเรื่องล่าสุดเธอก็เล่นได้ดีนะจนตอนนี้หลายๆคนก็ดูเหมือนจะลืมเรื่องราวในอดีตไปแล้วหลายคนก็ชมว่าเฮ้ยเรื่อง Glass Heart เธอสวยกว่านางเอกอีกอะไรเงี้ยเกือบจะหลับแต่กลับมาได้จริงๆครับหลายคนก็เดาว่าเมย์ก็คงออกแนวนั้นแหละเพราะยังไงก็ยังคงเป็นตัวเงินตัวทองตัวทำมาหากินของค่ายอยู่ค่ายก็คงไม่คิดจะตัดทิ้งง่ายๆอยู่แล้วแต่ทว่าชีวิตอันแสนสงบสุขของหนูเมย์นั้นก็สงบสุขได้ไม่นานนักครับคนยังไม่ทันลืมกันเลยเพราะว่าข่าวในตอนแรกมันไม่น่าจะมีอะไรเกี่ยวข้องกับเธอเลยนะครับเมื่อบุญชุนเจ้าเก่าอีกแล้วครับตั้งป้อมแฉชายหนุ่มขวัญใจชาวญี่ปุ่นอย่างเคนทาโร่สคากุจิครับเคนทาโร่ก็โด่งดังมาจากหนังหลายเรื่องฉายในบ้านเราก็เยอะนะครับสาวๆญี่ปุ่นเองก็หวงกันจนเหมือนเป็นสมบัติของชาติในขณะเดียวกันความนิยมในระดับเอเชียของเขาก็พุ่งโด่งครับทั้งในบ้านเราไต้หวันโดยเฉพาะที่มาแรงที่สุดก็น่าจะเป็นที่เกาหลีนะครับงานแฟนมิตในหลายประเทศตั๋วก็โซลเอาท์ในระดับผู้หญิงตบตีแย่งชิงกันเลยทีเดียวครับซึ่งเคนทาโร่เองก็เคยอยู่ในหน้าสื่อไทยเช่นกันเพราะว่าเมื่อไม่นานมานี้ครับเขาเพิ่งมีข่าวร่วมงานกับลิซ่าหวานใจชาวไทยซึ่งตอนนั้นก็ดูเคมีเข้ากันจนสาวๆญี่ปุ่นออกมาโวยวายออกมาหวงผู้ชายบอกว่าลิซ่าเอาเคนทาโร่มาสนองนิดสนองความติ่งของตัวเองเรียกว่าตบตีกันรัวๆในตอนนั้นทำให้ชื่อของเคนทาโร่นั้นก็เริ่มเป็นที่รู้จักมากขึ้นในไทยไม่ใช่กับแค่คนที่เป็นแฟนของสื่อบันเทิงญี่ปุ่นแล้วนะครับโดยส่วนตัวผมว่าเคนทาโร่เขาค่อนข้างมีภาพลักษณ์เป็นคนคลีนนะคือญี่ปุ่นเขาจะมีการแบ่งประเภทผู้ชายเป็นเครื่องปรุงต่างๆเคนทาโร่เนี่ยถือเป็นตัวแทนเป็นอันดับหนึ่งของผู้ชายหน้าเกลือนะครับหน้าเกลือนี่ไม่ใช่หน้าเค็มนะแต่ว่าหน้าเกลือเนี่ยหมายถึงหนุ่มที่มีลักษณะแบบเขาเลยผิวขาวเหมือนเกลือมีตาชั้นเดียวหน้าแบบผอมๆคือโดยรวมจะดูเหมือนเป็นผู้ชายธรรมดาแต่ว่าดูดีดูหล่อดูสะอาดดูใจดีอ่อนโยนเอาจริงก็คือหน้าเกลือเนี่ยเป็นหน้าแบบพิมพ์นิยมของหนุ่มญี่ปุ่นเขาและเคนทาโร่เนี่ยถือเป็นอันดับหนึ่งของหนุ่มหน้าเกลือในญี่ปุ่นมาตลอดนะครับเรียกว่าถ้าเกิดมีการยกคำว่าหนุ่มหน้าเกลือขึ้นมาเนี่ยยังไงก็ต้องมีคนหยิบเอาภาพของเคนทาโร่ขึ้นมาเป็นที่เปรียบเทียบนะครับและแม้กระทั่งกับผู้ชายอย่างผมว่าเคนทาโร่ก็โดยส่วนตัวรู้สึกว่าเขาเป็นผู้ชายที่ดูไม่มีพิษไม่มีภัยแล้วก็ที่ตลกก็คือก่อนที่จะมีข่าวนี้ไม่กี่วันผมนั่งคุยกับเพื่อนญี่ปุ่นที่มาเที่ยวเชียงใหม่แล้วก็คุยเมาส์มอยกันตามประสาเพื่อนสาวครับว่าเฮ้ยเธอว่าดาราคนไหนดาราญี่ปุ่นคนไหนหล่อที่สุดเขาถามผมก็ตอบไปว่าสำหรับผมน่าจะเป็นเคนทาโร่นะเพราะว่าเขาดูหล่อแบบเพอร์เฟกต์ดูสะอาดแล้วก็มุมไหนก็หล่ออะไรประมาณเนี้ยดาราญี่ปุ่นคนไหนที่หล่อที่สุดแต่ถ้าถามว่าถ้าเอาหล่อที่สุดฉันชอบเคนทาโร่ฉันว่าหน้าแบบเคนทาโร่สกากุจิเคนทาโร่ซึ่งหลังจากผมพูดกับเพื่อนไปได้ไม่นานมันก็เริ่มมีกลิ่นตุลอยมาครับเพราะบุญชุนเจ้าเก่าอีกแล้วออกมาแฉเคนทาโร่ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วหนุ่มหล่อขวัญใจของพวกแกเนี่ย
เขามีแฟนอยู่แล้วอยู่คอนโดเดียวกันแล้วเขานั้นเป็นคนนอกวงการเป็นช่างทำผมชื่อว่าคุณ A ยังไงล่ะเป็นชื่อย่อนะครับเพราะว่าเขาเป็นคนนอกวงการเนาะซึ่งในตอนนี้มีข่าวนี้ออกมากระแสข่าวก็เรียกว่าอึ้งเหมือนกันนะสาวๆก็ออกมาอกหักกันแต่ว่ามันก็ยังพอมีความหวังอยู่เพราะว่ามันก็มีกระแสออกมาโดยทันทีว่าเฮ้ยตอนนี้เขาน่าจะเลิกกันแล้วหรือเปล่านะแกมันก็แค่เรื่องราวก่อนหน้านี้หรือเปล่าอีบุญชุนแกคิดจะทำอะไรเคนจังของฉันอาจจะเคยอยู่กับผู้หญิงคนนี้จริงๆมาก่อนหรือเปล่าแต่มันก็ยังเป็นเรื่องที่ให้อภัยได้ถ้ามันเป็นสิ่งที่เคนจังรักในอดีตแม้ฉันจะเจ็บแต่ฉันก็รับได้ค่ะรอยยิ้มของเคนจังยังคงทำให้ฉันมีความสุขเหมือนเดิมไม่ว่าเขาจะเคยคบกับใครข่าวนี้จัดว่าปัญญาอ่อนไร้สาระทำอะไรฉันไม่ได้หรอกอีบุญชุนประมาณนี้ครับซึ่งบุญชุนก็เรียกว่าแอบมองเธออยู่นะจ๊ะแล้วก็ยิ้มมุมปากว่า กูมีไพ่เด็ดซ่อนเอาไว้นะครับเพราะว่าหลังจากนั้นอีกไม่นานบุญชุนก็ออกมาโพสต์ภาพเงาปริศนาอีกแล้วเฮ้ยฉันไม่ได้คิดจะแฉแค่นี้เรื่องของเอซังมันแค่อินโทรเดี๋ยวฉันนั้นจะแฉต่อถึงความสัมพันธ์แบบรักสามเศร้าของเคนทาโร่คุณเอแล้วก็ดาราสาวผู้หนึ่งมาตรงนี้หลายๆคนเริ่มแล้วว่าเฮ้ยรักสามเศร้าเลยเหรอทำให้ชาวเน็ตญี่ปุ่นในตอนนั้นก็เรียกว่าทรงงานกันหนักนะครับหาคนที่พอจะเป็นไปได้มาใส่ในสมการนี้หลายๆคนก็ไปขุดว่าเฮ้ยเคนทาโร่เขาก็มักจะมีข่าวกับสาวๆที่เคยร่วมงานด้วยเหมือนกันนะบางคนยกให้เป็นโคสตาร์คิลเลอร์เลยครับเล่นกับใครเคมีก็เข้ากับคนนั้นแล้วก็มากิ๊กกันนอกจออะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นคุณมิสกิซึ่งมีข่าวว่าคบกันอยู่ช่วงหนึ่งหรือแม้แต่มิวะที่เคมีเข้ากันมากๆจากหนังเรื่องนี้นะหรือแม้แต่ลิซ่าเองก็โดนโยงเข้ามาในสมการนี้ในตอนแรกด้วยครับซึ่งหลายๆคนในตอนนั้นก็ตบเข่าฉาดว่านี่ไงไอ้ภาพถ่ายที่ไปถ่ายด้วยกันนู่นนี่นั่นคิดเอาไว้ว่าใช่มันต้องใช่แน่ๆอาจจะเป็นลิซ่าก็ได้แต่ทว่าพอบุญชุนเปิดชื่อออกมาจริงๆเรียกว่าอ้าปากค้างเรือคว่ำกันระนาวนะครับคือผมยังจำความรู้สึกวันนั้นได้เลยอะด้วยความอยากรู้อยากเห็นใส่ใจมานานแล้วก็เลยเปิดดูตามเวลาที่บุญชุนเขาจะแฉเป๊ะๆเลยรู้สึกจะ10 โมงเช้าเวลาไทยมั้งรีเฟรชอยู่แต่ว่ารู้สึกเขาจะอัปเดตนิดนึงนะในใจตอนนั้นอะผมคิดว่าไม่ใช่ดาราดังหรอกน่าจะเป็นดาราตัวประกอบสักคนหนึ่งที่เปิดชื่อออกมาแล้วเราจะพูดขึ้นมาพร้อมกันว่าใครวะแต่ว่าปรากฏว่าดาราปริศนาคนนั้นกลายเป็นชื่อของเธอผู้นี้ออกมาอีกแล้วครับนากาโนะเมะนั่นเองเชื่อว่าคนที่ได้ยินข่าวนี้ครั้งแรกส่วนใหญ่เลยนะจะพูดคำเดียวกันเลยว่าอีกแล้วเหรอวะหลายคนก็งุนงงมันเป็นยังไงไทม์ไลน์ของเรื่องนี้เมจังกับเคนทาโร่เนี่ยมันอยู่ตรงไหนโดยไทม์ไลน์เขาบอกว่าเริ่มต้นจากปี 2015 ครับทั้งเคนทาโร่แล้วก็เมนั้นรู้จักกันจากการแสดงในเรื่องเดียวกันครับในบทนักเรียนมัธยมทั้งคู่ตอนนั้นก็มีข่าวว่าทั้งคู่สนิทกันมากครับไปกินไปเที่ยวด้วยกันเป็นประจำวงเล็บในแบบพี่น้องนะพี่น้องซึ่งถัดมาครับในปี 2016 เคนทาโร่ก็มีข่าวเดทกับมิสกิดาราสาวสวยคนที่แสดงหนังร่วมกันนะครับแล้วก็คบกันมายาวๆถึงราวๆปี 2020 ถึง 2021 โดยในระหว่างนี้ก็มีคุณช่างทำผมเอซังเนี่ยเข้ามาในสมการนี้ด้วยซึ่งอันนี้บางคนก็เดากันไปว่าเฮ้ยไทม์ไลน์เนี่ยเคนทาโร่น่าจะคบซ้อนระหว่างคุณ A แล้วก็มิสกิด้วยหรือเปล่าแต่ว่าอันนี้ยังไม่ได้มีหลักฐานยืนยันอะไรนะเป็นเพียงการคาดเดาเท่านั้นนะครับแต่มันก็มีข่าวออกมาเหมือนกันว่ามิสกิเคยให้ข่าวว่าเธอจะไม่ร่วมงานกับนากาโนะเมะเนี่ยอยู่ในลิสต์ของคนที่เธอไม่ขอร่วมงานด้วยเลยซึ่งก็เป็นข่าวที่เคยออกมาในหน้าสื่อบันเทิงเช่นกันแต่ว่าในตอนนั้นคนก็ยังโยงกันไม่ได้ครับส่วนใหญ่ก็จะเดาไปในทางที่ว่าเฮ้ยเธออาจจะมองน้องเมย์เป็นดาวรุ่งที่มาแรงก็เลยอาจจะไม่กินเส้นกันเป็นธรรมดาละมั้งในตอนนั้นคนก็ยังมองภาพของนากาโนะเมะเป็นสาวใสซื่อบริสุทธิ์อยู่นะครับแต่ว่าพอมาถึงตอนเนี้ยคนก็เริ่มจับโยงเรื่องนี้ทันทีว่าอันแน่เรื่องเคนทาโร่แน่นอนเลยที่ทำให้2คนนี้ไม่กินเส้นกันนะครับซึ่งเอาจริงผมไม่อยากจะดึงคุณมิสกิเข้ามาเกี่ยวข้องกับสมการนี้มากเพราะว่าตอนนี้เธอก็แต่งงานมีลูกมีครอบครัวมีชีวิตที่ดีๆอยู่แล้วดังนั้นเรื่องนี้แค่เล่าผ่านๆแล้วก็ตัดเธอออกไปจากสมการนี้ได้เลยนะซึ่งในปี 2021 ครับหลังจากที่เคนทาโร่เลิกกับคุณมิสกิไปไม่แน่ใจว่ามีการคบซ้อนหรือไม่นะแต่ว่าเคนทาโร่นั้นก็ยังคบหากับคุณเอช่างทำผมอยู่แต่ทว่าในปี 2022 ครับเคนทาโร่ที่สนิทกับน้องเมย์เหมือนพี่น้องก็ได้กลับมาพบกันอีกครั้งในงานของ Prada นั่นเองซึ่งหลายคนเล่าลือกันว่าเป็นอาถรรพ์ครับใครเป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ของแบรนด์นี้มักจะมีข่าวเช้าตามมาโดยตลอดในตอนนั้นหลังจากทั้งคู่กลับมาพบกันก็สปาร์คครับพี่น้องแบบไหนไม่รู้แต่ว่าในตอนนั้นสปาร์คแล้วก็คบหากันนะครับโดยในตอนนี้บุญชูนเขาอ้างว่าต้นสังกัดได้ออกมายอมรับว่าทั้งคู่นั้นเคยคบกันจริงๆแต่ว่าต้นสังกัดบอกว่าหนูเมย์น่ะไม่ได้รู้เรื่องที่เคนทาโร่มีแฟนอยู่แล้วนะตอนนั้นเมย์ยังอายุ22เองอะเป็นสาวใสแล้วก็ข่าวก็บอกว่าเป็นเคนทาโร่เองที่จีบเมย์หนักมากจนสุดท้ายก็ได้ตกลงคบกันนะครับแต่ว่าตอนนั้นเคนทาโร่เองยังไม่ได้เลิกกับคุณช่างทำผมเอซังไงแปลว่าเคนทาโร่คบซ้อนแน่ๆ
แต่เมย์จะรู้เรื่องนี้ไหมอันนี้ไม่อาจจะบอกได้นะครับซึ่งในตอนนั้นก็มีข่าวลือการกิ๊กกักกันของทั้งคู่แอบซ่อนอยู่บ้างนะมีข่าวเคนทาโร่ปลอมตัวไปให้กำลังใจเมย์ในงานอีเวนต์ของนากาโนะเมย์อะไรต่างๆเรียกว่าก็ค่อนข้างคบกันแบบเปิดเผยเหมือนกันอะไม่ได้แอบอะไรขนาดนั้นนะเป็นข่าวลือในวงการบันเทิงอยู่พักหนึ่งซึ่งในระหว่างนั้นเคนทาโร่ก็ได้บอกกับเอซังถึงความสัมพันธ์ของตัวเขากับนากาโนะเมย์ด้วยตัวเองนะซึ่งในข่าวเขาอ้างว่าเป็นเพราะว่าเคนทาโร่นั้นรู้สึกอยากจะยุติความสัมพันธ์กับคุณเอซังช่างทำผมผู้นี้แต่ว่าเพราะเขาเป็นผู้ชายที่จะเรียกว่ายังไงดีแฟนคลับอาจจะใช้คำว่าเขาเป็นผู้ชายที่อ่อนโยนไม่อยากจะทำร้ายจิตใจใครแต่สำหรับผมในฐานะผู้ชายด้วยกันก็อยากจะเรียกว่าเป็นคนเหลาะแหละไม่เด็ดขาดจะเรียกขี้ขลาดก็คงจะได้แหละจะบอกเลิกก็ไม่กล้าอะไรประมาณนั้นนะทุกอย่างก็เลยคลาคาซังกันไปหมดสุดท้ายคุณเอก็เลยโทรไปคุยกับนากาโนะเมย์เรื่องนี้ด้วยประโยคที่เหมือนกับละครเลยครับว่าอย่ามายุ่งกับเขาอีกซึ่งด้วยเหตุผลนี้หรือเปล่าไม่ทราบได้แต่ว่าหลังจากนั้นเคนทาโร่แล้วก็นากาโนะเมย์ก็เลิกกันนะครับในตอนนั้นน่ะเมย์เองก็ดูเหมือนจะเฮิร์ตในเรื่องนี้อยู่นะจนสุดท้ายก็มีข่าวมาคบซ้อนเงื่อนกับทานากะเคนั่นแหละซึ่งก็มีข่าวใต้เตียงดาราที่ไม่รู้ว่าไปหลุดออกมาได้ยังไงนะเขาบอกว่าเมย์เนี่ยเคยเมาแล้วก็เผลอเรียกชื่อเคเป็นเคนแต่ทานากะเคนั้นก็ไม่ได้ถือสาอะไรหลังจากนั้นเรื่องมันก็ยังคงอีลุงตุงนางวุ่นวายมาจนถึงปัจจุบันแม้ตอนนี้คนจะมองนากาโนะเมย์เปลี่ยนไปแล้วจากภาพลักษณ์ใสๆกลายเป็นนางแมวป่าจอมล่าผู้ชายในวงการบันเทิงหลายคนบอกว่าเธอเก็บหมดเก็บเรียบเมาทั้งวงการบางคนมองว่าเธอเป็นบ้าอะไรทำไมชอบแต่ผู้ชายมีแฟนแล้วแต่ครับถ้าเกิดจะดูจากไทม์ไลน์นี้เราอาจจะพอมองจากอีกมุมมองหนึ่งได้ไหมนะคือยังไงในเรื่องนี้ผมว่านากาโนะเมย์ผิดไหมมันผิดอยู่แล้วล่ะถ้ามันเป็นความจริงนะทานากะเคที่เขามีแฟนมีลูกอยู่แล้วแต่ก็ยังดันไปยุ่งอีกทำให้มีข่าวอีลุงตุงนังอะไรต่างๆแล้วยังมีแบบคบกับคนนู้นคนนี้อีกคือเธอทำตัวไม่เหมาะกับการเป็นนางเอกใส่ซื่อวัย25ในปัจจุบันเลยจนทำให้คนญี่ปุ่นบางคนนั้นแซวว่ามีคนนั่งทางในแล้วก็เห็นว่านากาโนะเมย์นั้นได้สลับวิญญาณกับคุณป้าคันไซวัย40กว่าที่พอเห็นนาราหล่อๆก็โดดเข้าใส่ส่วนวิญญาณจริงๆของนากาโนะเมย์ตอนนี้สลับร่างไปทำงานพิเศษในร้านอุด้งก็แซวกันเละเลยนะครับตอนนี้แต่ว่าคือถ้าจะลองมองจากอีกมุมมองหนึ่งในมุมมองของเธอจากไทม์ไลน์ทั้งหมดเป็นไปได้ไหมว่าในตอนแรกที่เธอเป็นดาราเด็กนั้นเธออาจจะเป็นเด็กใสซื่อแบบนั้นจริงๆตั้งใจทำงานเพื่อเป็นดาราแถวหน้าของวงการเธอนั้นไม่ได้เคยมีข่าวเช้าอะไรมาก่อนนะครับจนวันหนึ่งที่ผู้ชายที่ชื่อเคนทาโร่เข้ามาในชีวิตของเธอถ้าเกิดในตอนนั้นเป็นอย่างที่ต้นสังกัดว่าจริงๆว่าเมย์ไม่รู้นะว่าเคนทาโร่มีแฟนนอกวงการอยู่แล้วซึ่งถ้าถามว่าเป็นไปได้ไหมมันก็อาจจะเป็นไปได้นะเพราะว่าเอซังก็เป็นคนนอกวงการเนาะเคนทาโร่ก็คบกันแบบลับๆไม่มีใครรู้ดังนั้นเป็นไปได้ไหมที่เมย์จะไม่รู้เรื่องนี้ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับแล้วก็ถ้าเป็นจริงตามข่าวที่ว่าเคนทาโร่เองต่างหากที่เป็นฝ่ายตามจีบหนักมากจนสุดท้ายเมย์ก็ใจอ่อนยอมเป็นแฟนด้วยคือถ้าเรามองจากมุมนี้เธอก็เป็นเพียงแค่เด็กสาววัย20ต้นๆที่โดนผู้ชายมีแฟนแล้วคนหนึ่งหลอกคบซ้อนจนสุดท้ายพอแฟนเขาจับได้ก็เลิกรากันไปซึ่งเรื่องนี้มันน่าจะติดอยู่ในใจเธอแหละนะอาจจะเปลี่ยนเป็นความแค้นหรือว่าอะไรเนี่ยไม่ทราบได้นะครับแต่ว่าจากการที่เธอโดดไปหาทานากะเคนั้นมันอาจจะมองได้ว่ามีผลพวงมาจากเรื่องของเคนทาโร่ไหมอันนี้ถ้าจะมองจากมุมมองของผมมันอาจจะมีส่วนหรืออาจจะไม่มีส่วนก็ได้นะเพราะว่าเอาจริงๆถ้าจะมองหาความเชื่อมโยงระหว่างเคนทาโร่กับทานากะเคมันก็พอมีอยู่นะเพราะแม้ทานากะเคผู้นี้เขาจะดูแก่ไปหน่อยหรือว่าดูจืดจางในวงการไปบ้างแต่เขานั้นก็เป็นผู้ชายไทป์เดียวกับเคนทาโร่นะครับก็คือเป็นผู้ชายหน้าเกลือนั่นเองยังจำได้ไหมที่ผมพูดไปถึงในช่วงต้นคลิปนะครับซึ่งในการจัดอันดับนั้นเคนทาโร่ถือเป็นอันดับหนึ่งนะเป็นตัวแทนของผู้ชายหน้าเกลือนะครับส่วนทานากะเคเองนั้นก็เรียกว่าไม่ได้น้อยหน้าครับเขาติดอยู่อันดับ6ของผู้ชายสุดหล่อหน้าเกลือของญี่ปุ่นนะส่วนเรื่องเป็นผู้ชายที่มีครอบครัวแล้วนั้นจะเป็นสิ่งที่เมย์ทำไปเพราะปมเรื่องที่เคนทาโร่นั้นมีแฟนอยู่แล้วเมื่อในอดีตไหมอันนี้ก็ไม่ทราบได้แต่ว่าจะมองว่ามันอาจจะเป็นปมในใจของเธออย่างหนึ่งเรื่องราวเหล่านั้นมันอาจจะเปลี่ยนให้เธอเป็นแบบนี้หรือเปล่าอันนี้มันก็อาจจะมองได้เหมือนกันซึ่งผู้ชายที่เธอเข้าหาส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ชายไทป์หน้าเกลือเป็นส่วนใหญ่นะหรือว่าอาจจะเป็นหน้าโชยุซึ่งก็คล้ายๆหน้าเกลือแหละแต่ว่าจะมีความเข้มๆมากกว่าอย่างเช่นซาโตะทาเครุแบบนี้นะครับถือว่าเป็นผู้ชายหน้าโชยุนะเพียงแต่ว่าหลายคนเขาไม่เล่นด้วยครับซาโตะทาเครุก็ไม่เล่นด้วยแล้วก็ตอบกลับมาด้วยความเย็นชาไม่ว่ามันจะเป็นจริงหรือไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรหรือว่าด้วยความรู้สึกแบบไหนครับมันก็ไม่สามารถมาฟอกขาวให้เธอจากผิดเป็นถูกได้หรอกในเรื่องนี้นากาโนะเมย์เธอ
ผิดเต็มประตูแน่ๆในฐานะที่เดินเข้าไปเป็นชู้กับชาวบ้านเพียงแต่ว่าถ้าลองมองในอีกมุมมองหนึ่งมันก็อาจจะพอทำความเข้าใจเล็กๆถึงความเป็นไปได้ที่ว่าจริงๆแล้วเคนทาโร่เนี่ยอาจจะเป็นสารตั้งต้นในชีวิตเกลือๆของนากาโนะเมะเลยก็ได้นะส่วนการที่เธอนั้นกลายมาเป็นนางแมวป่าล่าผู้ชายอย่างที่เขากล่าวหากันนั้นมันจะเป็นนิสัยจริงๆของเธออยู่แล้วหรือมันเกิดขึ้นเพราะว่าเคนทาโร่อันนี้ก็ไม่ทราบได้นะครับเพราะว่าในตอนนี้มันก็ยังไม่มีข่าวอะไรออกมาเพิ่มเติมถ้าเป็นแบบนั้นนะซาคากุจิเคนทาโร่เองก็ควรได้รับผลกรรมที่ทำเอาไว้เช่นเดียวกันนะครับจะมาอ้างว่าเป็นแค่เรื่องในอดีตที่ผ่านไปแล้วจบไปแล้วมันก็ดูจะเป็นการเอาตัวรอดที่ง่ายแล้วก็สบายไปสักหน่อยก็ต้องมาดูกันแล้วแหละว่าวงการบันเทิงญี่ปุ่นนั้นจะเอายังไงต่อไปเรื่องที่ผู้ชายทำผิดนั้นจะถูกลืมง่ายกว่าที่ผู้หญิงทำผิดอย่างที่ทุกคนปักธงกันไว้จริงหรือไม่อันนี้ผมว่าก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับอย่างไรก็ตามครับนี่ก็เป็นเพียงการคาดเดาอย่างมีมูลของสื่อแล้วก็ผู้คนความจริงจะเป็นอย่างไรก็คงมีเพียงแค่พวกเขาที่รู้หรือว่าจริงๆแล้วมันอาจจะมีความจริงซ่อนอยู่เบื้องหลังแล้วก็รอวันถูกเปิดเผยออกมาได้หลังจากนี้อีกทำให้เราตกใจกันอีกก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับสำหรับวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับเราพบกันใหม่ตอนหน้าอยากพูดเรื่องอะไรอยากพาไปไหนทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้ถ้าชอบกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งยิ่งๆก็สามารถช่วยกดแจ้งเตือนตรึ๊ดเป็นกำลังใจให้ได้เหมือนเคยครับสุดท้ายนี้ความรักมันควรจะเป็นสิ่งที่สวยงามครับถ้ามันตั้งอยู่บนพื้นฐานของความถูกต้องแต่ถ้าเกิดคุณข้ามเส้นบางเส้นไปแล้วมันก็อาจจะไม่สามารถกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้อีกและความรักนั้นจะกลับกลายมาเป็นตราบาปของคุณไปตลอดชีวิตเลยนะครับสำหรับวันนี้จากกันไปเลยก็แล้วกันครับบายบายあの日の涙が光に変わる時やんですか Summer Snow 季節を越えてまた